ะอุ้ยตกใจไม่ทันคันแล้วหวานไหวสวัสดีค่ะวันนี้มาดูแขกแกะค่ะแกะก็แพะไม่รู้เดินดุ่มอุ้ยงันป้าดูเขาทำอะไรเฮ้ย还摇不到，干什么嘛？他拿出来呀！摇不到，他不能摇出来。แมวไปจิ้วคนที่แมวเร็ว摇到呀！你干嘛呢？อุ้ยทำไมอ่ะคนกินไม่ได้ใช่ไหมคนกินไม่ได้เหรอแมวคอคนก็เอาคอไปถูตรงโน้นคนคันนั่นแหละคนคันคอไม่ใช่หรออ๋อคนกินของนึกว่าคนคันคอตัวใหญ่มากเลยอ่ะจะขึ้นไปที่บ้านแพะเนาะไม่ใช่แกะเสือชิงอันนี้เขาเรียกแพะไม่ใช่แกะอุ้ยอันนี้สงสัยเป็นแม่เนี่ยตัวใหญ่มากเลยฮัลโหลอุ้ยทาซุยเจียวคนนอนอุ้ยเขาคังไม่ต้องกลัวลูกเขาคังกลัวอุ้ยเดี๋ยวตกให้ป้าเป้าไปเร็วๆไม่กลัวทำไมเขาคังกลัวแกะกลัวแพะเดี๋ยวชิงไหนมอทาขั้นเดี๋ยวชิงไหนมอทาเบบีเดี๋ยวชิงหนีขั้นทาแน่นๆเนาะอุ้ยคนขึ้นมาทำไมคนมากินหรือว่าอะไรอ่ะอ๋อคนอยากกินใครจับไปโอ้นี่อุ้ยทุกตัวก็มารอคนให้อาหารเสือชิงสนุกมากเสือชิงเอาเข้าไปใกล้ๆปากลูกลุมกินเลยอ่ะวิ่งเข้ามาตรงที่เขาใส่ช่องใส่อาหารน่ารักอุ้ยแย่งกันแล้วถ้าใครหนีขั้นตาเสียงอะไรฮะแย่งกันกินใหญ่เลยไอเนี้ยข้างบนนั้นก็มีอีกเยอะมากข้างบนนั้นคิดว่าจะเป็นแม่พันธุ์หิวใช่ไหมโคตรใหญ่เลยอ่ะไอศครีมนมแพะไอศครีมทำจากนมแพะแต่ชิมเป็นยังไงรสชาติลูกเป็นยังไงคะอร่อยมากใช่ไหมคะเดี๋ยวเราให้เหมือนมิชิมมิโคดูนะ好吃吗好吃好吃吗อร่อยไหมอร่อยชิมดูสิคะ这是สตรอเบอรี่อ่ะ好吗来你这边呢Hello baby นี่รสสตรอเบอรี่เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะเราจะชิม都是羊奶冰淇淋来的อร่อยมากสตรอเบอรี่ไม่มีกลิ่นนมไม่มีกลิ่นนมแพะเลยอ่ะอร่อยมากเดี๋ยวอีกคำหนึ่ง
สงสัยกลัวร้องดังมากเลยไปดูขาฮัลโหลฮัลโหลไม่ใช่กระต่าย ตัวโคตรใหญ่เลยอะไก่แคะอะเด้อตัวเล็กเองอะไก่อะไรไม่รู้Dairy Good Farm ก็มาดูต้นทุเรียน เดี๋ยวมาดูต้นทุเรียนมาเลเป็นยังไง นี่เราก็มาสวนทุเรียนของมาเลอันนี้เป็นต้นจำปาดะจำปาดะอันนี้ต้นเงาะให้ดูเงาะค่ะทุกคนเงาะเต็มต้นเลย แต่ว่ามันยังไม่สุกกำลังขึ้นเป็นลูกเขียวๆต้นต่ำๆ有没不要拿人家的，真的。ต้นทุเรียนนะไหนดูสิอุ้ยทุเรียนตก เดี๋ยวจะเอาไปกินเก็บได้เสียงอะไรเสียงดังมากต้นทุเรียนจะมาดูทุเรียนพี่สาวจะซื้อทุเรียนกิน甜的按摩我要吃甜的1 กิโลเท่าไหร่แมวอันนี้ทุเรียนมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปิดดู1 กิโล 15 เหรียญอันนี้เท่าไหร่22อันนี้22เหรียญเดี๋ยวเราจะมาชิมทุเรียนมาเลย没有戒指嘛，它自己的生啊，就是这个来的，你不要你就不能一斤都15块吧เหรียญนะคะดูโอ้แมลงวันมาแล้วดูนี่นะคะอันนี้ทุเรียนอันนี้คนละพันกันนะคะอันนี้คนละพันนี่เราจะชิมอันนี้เหรอมาชิมอีกอันนึงอันนี้พันนะคนเป็นกระดันเนี่ยไม่เอาแข็งข้างข้างแข็งจนเปลี่ยนแข็งดู讲那个要花奶是凉ว่าไหนกินของเขาจนจะหมด没有开的是另外一个这个很硬啊เปิด好这样啊。ใหม่มาอีก其实它市价比较贵，它在市场。好的吗？อันนี้ถึงโตโย่เนื้อเยอะแต่ว่าคนเป็นเนียนอ่ะมันเนียนมั้งแต่คนมันไม่เข้ามันถึงทุเรียนเลยอ่ะ报什么威哦？没有榴莲味道了跟那个芒果味一样。再拿2个这里不要นี่ก็ลูกที่4ลูกที่4นะคะเมื่อกี้อร่อยก็เลยซื้อมาอีกเดี๋ยวแมวจะกินในแมวชิมดิอร่อยไหมลูกนี้รสชาติคนไม่เหมือนของไทยใช่ไหมอันนี้คือสุกแล้วของไทยก็ไม่สุกว่าไม่คนก็กินสุกเหมือนกันแต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันเลยเนื้อเยอะมากอ่ะอันนี้เหมือนกันเนื้อนิดหน่อยเหมือนชะนีอ่ะถ้าบ้านเราคิดเรียกชะนีอ่ะแต่ว่ารสชาติไม่เหมือนชะนีกินแรงมากอันนี้กินให้ไก่นอนอันนี้เขาทำแบบนี้ให้ไก่นอนไก่นอน对啊，那个你一样啊。大家一起แล้วก็ให้นอน因为秒睡秒醒。很神奇啊！为什么会这样子？看到飞啊！เทศจับได้ไหมจับได้เลยแต่คนใหญ่มากเลยอ่ะ可以放住手。小姐。